ใช่ค่ะชั้นเรียนศึกษาปีที่5/2เลขที่20นะคะวันนี้จะมาสอนรูปภาพโดยก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องคลื่นลูกชายนะคะเราก็ต้องมาดูส่วนประกอบของคลื่นกันก่อนส่วนประกอบของคลื่นมันจะมีแสงคลื่นอยู่ตรงนี้แสงคลื่นท้องคลื่นอยู่ข้างล่าง amplitude คือระยะตรงนี้แทนด้วยเอเรียการกระจายของคลื่นก็คือระยะทางที่อนุภาคสั่นหรือโลกจากเมฆสมดุลก็คือการสั่นคลื่นการกระจายเป็นแบบนี้ความยาวคลื่นก็จะแทนที่เป็นแลมดาก็คือครึ่งวงกลมอันหนึ่งนี่ก็คือแลมดานี่เห็นไหมจำไว้ว่าเนี่ยมันวงกลมแล้วก็ตัดครึ่งนี่ก็คือครึ่งวงกลมนี้คาบก็คือทีคาบความถี่ก็คือ f มีหน่วยเป็นเฮิร์ตจำไปเลยหน่วยเป็นเฮิร์ตแลมดาแล้วเราก็จะมาดูเฟสคือค่ามุมที่ใช้ในการกำหนดตำแหน่งบนคลื่นในหน่วยเรเดียนเมื่อคลื่นครบรอบเคลื่อนที่1 รอบหรือ1 ลูกคลื่นจะมีเฟสเท่ากับ2 พายเรเดียน1 ลูกก็คือประกบกันได้เป็นวงกลมเนาะ2 พายเรเดียนแล้วเราสามารถเทียบกับวงกลมก็จะตรงนี้ก็จะเป็นพาย2 พายตรงนี้พายส่วน2 3 พายส่วน2แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพายเนี่ยเราก็เทียบจากวงกลมเมื่อกี้นะคะก็จะได้เป็นนี้แล้วเราก็ส่วนไปเรื่อยๆ4ก็คือในหน่วยเรเดียนนะตำแหน่ง e ก็คือจุดเริ่มต้นครึ่ง1จำไว้ว่า1ครึ่งลูกก็คือ1 พายใช่ไหมครึ่งของมันก็คือพายส่วน2แล้วครึ่งของมันอีกก็คือ3 พายส่วน2ก็คือ3เนี่ยจากวงกลมมันก็คือตรงนี้ใช่ไหม3 พายส่วน2มันก็คือ3กินไป3 อันประกบกันเราลองคิดภาพอันนี้กับอันนี้มาประกบกันอันนี้ก็เป็นครึ่งก็คือส่วนที่3ของวงกลมใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นวงกลมพอดีของคาบเราต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ของคาบและความถี่ของคลื่นในรายการ t ก็คือ1/f เท่ากับ1/t t คือมีหน่วยเป็นวินาทีเป็นค่ามีหน่วยเป็นวินาทีเราโดยมันจะเป็นกราฟแบบนี้เราต้องจำกราฟไว้ด้วยมันจะได้จำง่ายโดยเขียนมาดีกว่าโดยกราฟที่เราต้องจำแล้วมันได้ใช้ก็คือนี่เป็นกราฟระยะทางการกระจายและนี้ก็คืออีกการนึงก็คือเป็นเวลานี่คือเป็นการกระจายเหมือนกันฟึบ1 ลูกฟึบ1 ลูกแล้วเขาบอกว่าที่คือค่าวินาทีเป็นเวลาวินาทีเป็นหน่วยของเวลาเนาะแล้วก็จะเป็นการนี้เวลาทีก็คือ1 ค่าเท่ากับ1 ลูกครึ่งลูกก็คือทีส่วน2ปกติอันนี้ก็จะเหมือนกันระยะทางก็เทียบได้กับแลมดา1 ลูกเท่ากับ1 แลมดาครึ่งลูกเท่ากับ1 แลมดาไม่ใช่สิเพราะแลมดาเท่ากับครึ่งลูกแล้วครึ่งแลมดาเท่ากับครึ่งของครึ่งลูกครึ่งแลมดาเท่ากับครึ่งของครึ่งลูกทีค่ามันเป็นครึ่งของครึ่งลูกนี่โดยเราก็จะหาสูตรพื้นฐานที่เราควรจำก็คือนี่ v เท่ากับแลมดาส่วน t v เท่ากับ f แลมดาเนี่ยจะใช้ในกราฟของระยะทางเนาะ t ก็คือจะใช้ในหน่วยของเวลากับการกระจายระยะทาง x ความยาวคลื่นอัตราเร็วของคลื่นสมบัติตัวการมีคนนี้นะเขาจะไม่ใช่อัตราเร็วจะขึ้นอยู่กับมวลของเส้นเชือกถ้าเชือกหนักถ้าสั่นเส้นได้เนาะมันก็จะคลื่นมันจะถี่
แต่ถ้าเราไปสันเชือกที่มันเคยเห็นเชือกยางแบบออกกำลังกายว่ามันแบบกว่าที่เราจะออกแรงสันได้คือมันจะโค้งใหญ่มากถ้าจะเป็นเส้นด้านก็จะมีการถลอกใช่ไหมมันก็จะขึ้นกับม้วนโดยที่ถ้าเราไม่ได้กำหนดถ้าโจทย์มันไม่ได้มันกำหนดมาว่าสันเชือกยางหรือว่าสันเชือกได้แล้วเราให้เราหามวลของเส้นเชือกเนี่ยเราก็ใช้ไปสูตร v เท่ากับรูท t ส่วน v ก็คืออัตราเร็ว t ก็คือแรงเชือกหน่วยเป็นนิวตันแรงดึงเชือกเราอยากจำสับสนกันนะตัว t เราต้องดูดีๆ t ใหญ่t ใหญ่ถ้าเขาถามหาพวกระยะทางหรือเวลาเนี่ย t ใหญ่ก็จะเท่ากับค่า t เล็กเท่ากับเวลาแต่ถ้าถามหามวลถามหาอัตราเร็วแล้วก็จะt ตัวเนี้ยจะเป็นนิวตันมีหน่วยเป็นนิวตันแรงดึงเชือกเราก็ต้องดูด้วยว่าจุดทำอะไรเราจะให้แทนจุดถูกนะแล้วเรามาดูตัวอย่างโจทย์เมื่อสังเกตขึ้นบนผิวน้ำพบว่ากระจายกระเพื่อม600 รอบใน1 นาทีระยะทางส่วนคลื่นที่วัดกันได้20 เซนติเมตรใน1 นาที x มีหน่วยเป็นเฮิร์ตใช่ไหมเพิ่มขึ้น1 รอบใน1 นาทีเฮิร์ตก็คือระยะทางที่คลื่นสั่นได้ใน1 วินาทีก็คือการกระเพื่อมครึ่งลูกใน1 วินาทีแต่นี่เขาให้เป็น1 นาทีมา600 รอบใน1 นาทีแล้วก็แทน6แล้วเราจะได้กี่รอบใน1 วินาทีเราก็จะได้หน่วยเป็นออกมามันก็คือเอา600ไปส่วนด้วย60ใช่ไหมคะก็จะได้เป็น10เฮิร์ตระยะทางระหว่างสัตว์คลื่นที่วัดได้20 เมตรจะได้แลมด้าระยะทางของคลื่นนี่หน่วยเป็นเซนติเมตรเป็นเมตรสามารถแทนเป็นแลมด้าได้เลยนี่เขาจะใช้เป็นเมตรส่วนมากเขาจะใช้เป็นเมตรไปมาใช้เป็นเมตรเพราะว่าแลมด้ามีหน่วยเป็นเมตรเขาให้20 เซนนะไปมาเป็นเมตรก่อนค่อยไปแทนสูตร v เท่ากับ x แลมด้าเพื่อสูตร v เท่ากับ x แลมด้าแล้วเราก็จะได้อัตราส่วนออกมาแล้วเขาค่ะระยะทางกี่เมตรระยะทางก็คือ x ใช่ไหม x เท่ากับ v t v ก็คือเราได้ไง v ก็คือ2 t ก็คือระยะทางที่เขาบอกว่า1 รอบ t คือเวลาดีกว่า t คือเวลา1 นาที1 นาทีคือ60 วิเนาะก็ได้เป็นเมตรออกมานี่คือสูตรพื้นฐานนี่แล้วเราก็จะมาเล่นสมการของคลื่นลูกทรายการของคลื่นลูกทรายค่ะตัวคลื่นลูกทรายเนี่ยก็คือคลื่นที่มีลักษณะเป็นโค้งนะคะเกิดเมื่อในกำเนิดนะคะมี2แบบทางบนง่ายการที่คลื่นของฟังก์ชันคลื่นจะอยู่ในรูปy เนี่ยจะเป็น x ในการหาปริมาณต่างๆก็ขึ้นได้นะคะโดยที่คลื่นเนี่ยมันจะแบ่งออกได้เป็น2 กราฟนะคะกราฟแรกจะเป็นกราฟของการกระจัดกับระยะทางนะคะเป็นระยะทางแล้วก็เวลาตรงนี้โดยที่กราฟแรกนะคะการกระจัดเนี่ย1 ลูกครึ่งค่ะก็คือฐาน2ก็คือประกบกันได้เป็นวงกลมหรือวงรีนะคะก็จะเรียกเป็น1 ลูกครึ่งนะคะก็จะแลมด้าเท่ากับแลมด้าตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งของมันก็คือแลมด้าส่วน2แล้วก็ของเวลาก็เหมือนกันค่ะ1 ลูกก็จะเป็นประกบกันได้เป็น1 วงกลมโดยตรงนี้ก็จะเป็น t ก็คือคาบนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งคาบ t ส่วน2โดยสูตรของทั้ง2สมการเนี่ยมันก็จะเป็น v เท่ากับแลมด้าส่วน t หรือเท่ากับ x แลมด้าในที่มี v ก็คือการอัตราการสั่นของคลื่นนะคะและตัว t ตัวนี้ก็คือเวลาก็คือ1 ส่วน x หรือว่าจะเป็น x ตามการทดลองที่ทำล่าสุดนะคะแล้วก็การกระจัดกับระยะทางเนี่ยสามารถดูได้จากวงกลมซ้ายนะคะเราสามารถแทนเทียบกับวงกลมโดยที่ตรงนี้นะคะจะเป็นหัววงกลมมันก็จะมีอยู่4 จุดเนาะวงกลม
วน2พายแล้วก็พายส่วน2แล้วก็2พายก็เราก็จะดูได้ตามปกติตรงนี้ก็จะเป็น2พายตรงสันเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นพายส่วน2เป็น90องศาแล้วแต่ตรงนี้ก็จะเป็นพายตรงนี้ก็จะเป็นขอไปค่ะตรงนี้จะเป็น2พายแล้วเราก็ดูว่าตรงนั้นสันคลื่นพายส่วน2ครึ่งของวงกลมตรงนี้ครึ่งของวงกลมมันก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น3เป็นประมาณตรงนี้ค่ะแล้วเราจะได้สมการของการกระจัดต่อระยะห่างเนี่ยจะได้สมการออกมาเป็น y เท่ากับ a sin เซตาโดยที่ sin เซตาตัวเนี้ยเราจะแปลงค่ามาเป็น a sin 2 พายส่วนแลมด้า2 พายส่วนแลมด้าค่ะ2 พายคือตัวนี้เนาะ2 พายคือตัวนี้แลมด้าก็คือระยะทางที่ได้นะคะแล้วก็เราจะมาดูตัวที่เป็นการกระจัดตัวกราฟการกระจัดเนี่ยก็จะได้สมการออกมาเป็น y เท่ากับ a sin นี่นะคะแล้วก็จะแปลงค่ามาเป็นแล้วก็จะได้อีกสมการหนึ่งก็จะเป็น a sin 2 พายส่วน t คูณ t เวลาเขียนให้มันตัวนี้นะคะโดยที่แลมด้าเนี่ยก็คือเศษเปลี่ยน2พาย x ก็เท่ากับเศษเปลี่ยนเหมือนกันเศษเปลี่ยนแลมด้าเนี่ยจะเปลี่ยนไป2พายใช่ไหมคะแต่ถ้า x เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็น2พาย x ส่วนแลมด้ามันจะแทนค่าไปได้แบบนี้นี่ค่ะแล้วก็จะแทนถ้าใครงงจากการอธิบายตรงนี้เนาะเนี่ยก็จะเป็นวงกลมตรงนี้มันก็จะให้มาแล้วมันก็จะแทนไปตรงนี้นี่นะคะก็ได้สุดอันนี้คือการกระจัดกับเวลาเนาะ a sin เซตา a พาย x a sin 2 พาย x ส่วนแลมด้านะคะมีเศษต่างกันเนี่ยจากรูปเวลา t เท่ากับ0การกระจัดไว้ที่ตำแหน่ง x เส้นเชือกจะมีฟังก์ชันเป็น y เท่ากับ0และจะให้เป็นตามสมการตัวนี้นะคะจะมีเศษต่างกันถ้าเศษต่างกันเนี่ยจะใช้ตัวนี้สมการตัวนี้ส่วนตัวเวลาเรามาดูสูตรของตัวเวลากันที่มันเป็นกราฟการกระจัดกับเวลานะคะ y เนี่ยก็คือการกระจัดของคลื่นที่ตำแหน่ง x เวลา t a ก็คือ amplitude ของคลื่น a ก็คือตำแหน่งใดบนแกน x t คือค่า t เล็กก็คือเวลาที่เคลื่อนไปแลมด้าก็คือความยาวคลื่นจากรูปสมการจะได้เป็นแบบนี้เราได้เหมือนที่เราเขียนเมื่อกี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันตัวอย่างโจทย์เนี่ยคลื่นต่อเนื่องขบวนหนึ่งมีความเร็ว20 เมตรต่อวินาทีหลังจากกำเนิดคลื่นสั้น10 รอบต่อวินาทีณจุด2 จุดคลื่นที่อยู่ห่างกัน1.5 เมตรจะมีเศษต่างกันเท่าไหร่จากโจทย์นะคะเราจะได้ v คือเมตรต่อวินาทีเราต้องมาดูหน่วยก่อนที่สำคัญเราต้องมาดูหน่วยว่ามันคือถ้าเราดูหน่วยแล้วเราก็จะสามารถแทนได้ง่ายมากเราไม่จำเป็นต้องไปดูอย่างอื่นเรามาดูหน่วยก่อนเมตรต่อวินาทีก็คือเป็นอัตราเร็วก็คือจะเป็น v x ก็คือมีหน่วยเป็นเฮิร์ตเนาะรอบต่อวินาทีก็จะเป็น h แล้วก็เปลี่ยนเป็น f อย่างนี้แล้วเราก็จะได้จากสูตรแลมด้าเท่ากับ v ส่วน f ก็จะมาจากสูตรนี่แหละ v เท่ากับ f แลมด้าตัวนี้เราก็สามารถทำเป็นสามเหลี่ยมไอ้นั่นเลยสามเหลี่ยมมหัศจรรย์ v แลมด้าเนาะ v เท่ากับ f แลมด้าแล้วสมมติเราจะปิดเราต้องการหาแลมด้าใช่ไหมโจทย์ต้องการหาแล้วก็ปิดก็จะได้ v ส่วน f อย่างนี้นะคะเป็นสูตรพื้นฐานเนาะเราจะได้เป็น v เท่ากับ20ส่วนด้วย10เท่ากับ 2m แล้วเราก็จะได้แบบแล้วเราก็ขึ้นมีเศษต่างกันเท่าไหร่เศษต่างกันก็คือเราต้องหาตัวจะได้เป็นสูตร2 พายเดลต้า x ส่วนด้วยแลมด้าแทนค่าเขาก็จะได้เป็น2 พายอยู่ห่างกัน1.5 เมตรอยู่ห่างกันของจุด2 จุดก็คือเดลต้า x เนาะแล้วก็ส่วน
คือค่าระยะทางแลมด้าที่ได้ค่ะแล้วดังนั้นจุด2จุดบนคลื่นเนี่ยจะห่างกัน 1.5 เมตรมีเศษต่างกัน2 พายส่วน3เรเดียนจุด2จุดที่คำตอบตัวอย่างอาจจะหาได้ตามความยาวคลื่น2เมตรนั้นก็คือถ้ามันห่างกัน2เมตร2เมตรก็คือตัวแลมด้าเนาะถ้ามันห่างกัน2เมตรเนี่ยมันก็ได้เป็น2เอเดียนแต่ถ้าจุดห่างกัน 1.5 เอา 1.5 ไปแทนมันก็ได้3ส่วน2แต่ถ้าเราเอาเป็น2ไปแทนเราแลมด้าไปแทนนะ2แล้วมันก็จะเป็น2พายคูณ2ส่วน2ก็ตัดมันก็จะเป็น2พายมันก็อาจจะได้เป็นคำตอบ2พายหรือว่า3พายส่วน2เรามาดูตัวอย่างหนึ่งที่มันเป็นของเวลากันบ้างเด็กชายคนหนึ่งเล่นเชือกกลางตักผ้าโดยดึงเชือกให้ตึงและดีดเชือกให้สั้นลงด้วยความถี่เฮิร์ตแล้วเรารู้เลยว่าเป็น F ดูจากหน่วยเกิดขึ้นที่มีความยาว amplitude ก็คือ A อัตราเร็วของคลื่นเท่ากับเมตรต่อวินาทีเนี่ยเราต้องดูหน่วย v ที่เวลา t เท่ากับ0ก็คือ t ก็คือเวลาและเชือกก็1 เมตรกันก็จะเป็น0แต่ถ้าที่เป็นชิดไปสมมติว่าที่นี่จะกลับไปไหนได้จงหาตัวไหนเราหาความถี่เชิงมุมความถี่เชิงมุมเนี่ยจะหาได้จากสูตรนี้โดยที่พายส่วน f นี่2เฮิร์ตเราได้เป็น2เฮิร์ต2พาย f เท่ากับ12ก็คือมันจะเป็น2คูณ 3.14แล้วก็คูณ2เนาะแล้วก็ได้เป็นตัวใหม่ดังนั้นความถี่เชิงมุมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 12.6 เลยต่อเวลาแล้วเราจะหาค่าt ก็จะจากนี่เนาะนี่จากกราฟตัวนี้ t บอกแล้ว t จะเป็นตัวนี้ t เท่ากับ1ส่วน f มันก็ถ้าเราจะได้เป็น f ก็จะเป็นตัดขึ้นไป f จะคูณ2จะได้ส่วนนี้ในการทดลองนะ t เท่ากับ1ส่วน f ก็จะเป็น1ส่วน f ก็คือเฮิร์ตตรงนี้หน่วยเป็นเฮิร์ตมันก็จะได้ว่า f ก็คือ2 t ก็จะเป็น5 t คือค่านะค่า t ใหญ่คือค่าต่อมาเป็นความยาวคลื่นและเลขคลื่นความยาวคลื่นก็คือความยาวคลื่นก็คือแลมด้าความยาวเนี่ยก็คือพอเห็นความยาวปุ๊บก็คือสูตรแรกที่ต้องนึกขึ้นได้ก็คือ v เท่ากับ a แลมด้าเพราะว่าสูตรนี้ใช้บ่อยมากก็คือเป็นพื้นฐานแลมด้าก็คือหาระยะทางใช่ไหมระยะทางแล้วก็จะหาได้บ่อยมากก็คือความยาวในไม่ใช่สิในกราฟระยะทางกราฟระยะทางกับการกระจัดจะได้สูตรนี้ v เราก็จะได้จากสูตรหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะก็ได้เป็น v ตัวนี้แล้วก็เป็น2 f เฮิร์ตหน่วยเป็นเฮิร์ตเป็น f ก็คือ2แล้วเราก็ติดกันได้แล้วก็ย้ายข้างแยกสมการก็จะได้เป็น6เมตรแลมด้าเท่ากับ6เมตรหาเลขคลื่นก็คือ k เท่ากับ2พายส่วนแลมด้าเราจะเป็นจากสูตรตรงนี้k เท่ากับ2พายส่วนแลมด้ามันเป็นสูตรตายตัวเนาะเลขคลื่น v เท่ากับ2พายส่วน t เลขคลื่นมีค่าเท่ากับ2พายส่วนแลมด้าที่เราได้ตรงนี้ก็คือ6ใช่ไหมแล้วเราก็มาแทนก็จะได้เป็น3.14ส่วน6นี้ก็จะเท่ากับ1.05เรเดียนต่อไปขอไข่หาฟังก์ชันคลื่นของเชือก y จาก y ฟังก์ชันของคลื่นก็จะเราจะได้เป็นสูตรฟังก์ชันเนาะแต่ถ้าเป็นกับการกระจัดกับแลมด้าตัวนั้นอะก็จะเป็นสูตรนี้ใช่ไหมล่ะนี่การกระจัดกับระยะทางแต่ว่าจากตัวนี้เขาจะเป็นการกระจัดกับเวลาก็จะได้เป็น y เท่ากับ a sin 2 พาย x ส่วนเซต้าลบด้วย t ส่วน t ใหญ่ก็คือค่า t เล็กก็คือเวลาและ 0.075 เราก็ได้มาจากโจทย์แล้วก็คือเป็น amplitude เขาก็บอกมา sin 2 พาย x ติดไปก่อนแลมด้าเราก็รู้แล้วจากการหาข้อกอไก่เมื่อกี้ก็คือ6 t เลยก็ยังไม่รู้ติดไปก่อนแล้วก็ 0.5 t ก็คือค่าเราก็ได้จากกอไก่เมื่อกี้แล้วเราก็จะคูณ2พายเข้าไปก็จะเป็น2พาย x กับ2พาย t เล็กนะแล้วเราก็แยกสมการจะได้เป็น 1.5 ก็คือคูณ2คูณ 3.14 เนาะ
แล้วก็หาร6แล้วก็จะเป็น 1.05x อันนี้ก็เหมือนกันก็จะทำเหมือนกันก็จะได้เป็น 12.6t ดังนั้นฟังก์ชันของเครื่องเชื่อมที่ได้เนี่ยก็คือ 0.0.53 ฟังก์ชันก็คือหรือเอาไม่จากนักแกนเขาก็จะติดไปให้มันเป็นฟังก์ชันต่อมาคือคอควายปลายเชือกด้านที่ตึงมีค่าเท่ากับ 0x และตำแหน่งห่างออกไปมีค่า x เท่ากับ 3จากสมการจากฟังก์ชันเมื่อกี้ x ที่ 0เขาจะโจทย์ก็กำหนดให้ x ที่ 0แล้วเขาก็จะทำหาตำแหน่ง x ที่ 3x ที่3เมตร x ที่ 0เมตรก็จะได้เป็นเอา x ไปแทนตำแหน่งที่ 0ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ 0.075 ไซน์12.6t ที่ x เป็น 3ก็จะเอา 3ไปแทนนี่แล้วทำไมมันต้องติดลบใช่ไหมติดลบก็เพราะว่าอีตัวนี้คูณ0มันก็เป็น0ไงหมายถึงว่ามันติดลบอะคือมันลบไม่ได้มันตัวนี้มันมีค่าน้อยกว่ามันก็เลยติดลบตัวนี้คูณกันดังนั้นฟังก์ชันของสมการนี่ฟังก์ชันของปลายเชือกด้านที่ตึงด้านเวลาตำแหน่งต่อไปก็จะได้เป็นคำตอบ y เท่ากับ